ค
มีคนโกนตัวอยู่ไม่ใช่ว่าเขาให้เราที่ต้องให้เขาถ้าเกิดมีอะไรอย่างเงี้ยก็มันไม่ได้มีทำมันก็ไม่ได้ทำในเรื่องนั้นหรอก